มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในวงการพันธุวิศวกรรมนะคะ คือเราจะเข้าไปแก้ไขโรคที่มาจากยีนได้ไหม โดยที่ไม่ต้องใช้กรรไกรไปตัดสาย DNA ของเราเลย เพราะว่าทุกครั้งที่ตัดมันก็มีความเสี่ยงเสมอ ใช่ครับ แต่วันนี้เรามีคำตอบที่ต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นมากๆ จากงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนกฎของเกมไปเลยครับ ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในความก้าวหน้าครั้งใหญ่เลย จากทีมวิจัยที่มหาวิทยาลัย New South Wales หรือ UNSW ที่ซิดนีย์ค่ะ พวกเขาพัฒนาเทคโนโลยีที่เรียกว่า Epigenetic Editing ขึ้นมา Epigenetic Editing ครับ หลายคนมองว่าเป็น CRISPR รุ่นที่ 3 แต่ว่าหัวใจของมันเนี่ยคือการทำงานที่ละเอียดอ่อนกว่ามาก ละเอียดอ่อนกว่ายังไงคะ คือเป็นการเข้าไปควบคุมสวิตช์เปิดปิดของยีน โดยที่ไม่ต้องไปสร้างบาดแผลให้รหัสพันธุกรรมของเราเลยแม้แต่นิดเดียวครับ โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาลุยกันให้สุดทางเลยดีกว่าว่าเทคโนโลยีไร้การตัดนี้มันทำงานยังไงกันแน่ มันต่างจาก CRISPR ที่เราเคยได้ยินมาแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยหรือเปล่า ครับ และที่สำคัญที่สุด ทำไมมันถึงกลายเป็นความหวังครั้งใหม่ให้กับผู้ป่วยโรคทางพันธุกรรมที่รักษายากอย่างโรคเม็ดเลือดแดงรูปเขียวได้ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยครับ ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนจะไปถึงรุ่นที่ 3 เราอาจจะต้องย้อนกลับไปที่ภาพจำของคนส่วนใหญ่เกี่ยวกับ CRISPR กันก่อนนะคะ ครับผม คือภาพของกรรไกรชีวภาพที่แม่นยำมากๆ สามารถเข้าไปหาแล้วก็ตัดส่วนของ DNA ที่มีปัญหาทิ้งไปได้เลย ซึ่งมันก็เป็นเทคโนโลยีที่ปฏิวัติวงการจริงๆนะคะ ปฏิวัติวงการเลยล่ะครับ แนวคิดนี้มันทรงพลังมาก แต่ว่าในโลกความเป็นจริง การใช้กรรไกรกับสิ่งที่มันละเอียดอ่อนอย่าง DNA เนี่ยมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่น่ากังวลมากๆครับ ค่ะ ทุกครั้งที่เราสั่งให้เกิดการตัดสาย DNA แม้จะแม่นยำแค่ไหน มันก็เหมือนเราสร้างบาดแผลขึ้นมา แล้วเราก็ต้องหวังพึ่งให้กลไกซ่อมแซมตัวเองของเซลล์เข้ามาจัดการ ซึ่งกระบวนการซ่อมแซมนี้ไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% เสมอไปครับ หมายความว่ามันอาจจะซ่อมผิดพลาดได้เหรอคะ ใช่ครับ มีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งที่เราไม่ได้ตั้งใจ หรือที่เรียกกันว่า off target effects ครับ ซึ่งอาจจะเป็นการลบหรือเพิ่มรหัสพันธุกรรมบางตัวเข้าไปโดยไม่ตั้งใจ และผลกระทบที่น่ากังวลที่สุดที่งานวิจัยหลายชิ้นชี้ตรงกันคือ คืออะไรคะ มันอาจจะไปกระตุ้นยีนที่เกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งได้ครับ นี่คือความเสี่ยงที่ใหญ่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการบำบัดที่ต้องอยู่กับผู้ป่วยไปตลอดชีวิต การเดิมพันมันสูงเกินไปครับ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนการผ่าตัดใหญ่ที่แม้จะรักษาโรคได้ แต่ก็ทิ้งความเสี่ยงจากแผลเป็นหรือการติดเชื้อไว้ นี่ก็เลยเป็นที่มาของโจทย์ใหญ่ที่ว่า เราจะมีวิธีอื่นไหม ที่จะเข้าไปแก้ไขการทำงานของยีน โดยไม่ต้องลงมือตัดมันจริง ถูกต้องครับ และนั่นคือจุดที่ทีมวิจัยของ UNSW สร้างการค้นพบที่เปลี่ยนกระบวนทัศน์ไปเลยครับ พวกเขาเปลี่ยนคำถามจาก เราจะตัดยีนที่ผิดปกติออกไปได้ยังไง ไปเป็น เราจะปลุกยีนที่ดีที่แค่หลับอยู่ ให้ตื่นขึ้นมาทำงานแทนได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับสาย DNA เลยแม้แต่นิดเดียวครับ ๆ แค่เปลี่ยนคำถามก็น่าทึ่งแล้วค่ะ แล้วพวกเขาทำได้ยังไงคะ ถ้าไม่ตัดแล้วใช้อะไรแทน พวกเขาหันไปสนใจสิ่งที่เรียกว่า Methyl Group ครับ ลองจินตนาการว่ามันเป็นเหมือนเครื่องหมายทางเคมีเล็กๆ ที่สามารถแปะลงไปบนสาย DNA ของเราได้ ในวงการวิทยาศาสตร์เนี่ยถกเถียงกันมาเป็น 10 ปีเลยครับว่าเจ้า Methyl Group พวกเนี้ยมันมีบทบาทอะไรกันแน่ ซึ่งมันมีทฤษฎีหลัก 2 ทฤษฎีที่เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ ทฤษฎีอะไรบ้างคะ ทฤษฎีแรกมองว่า Methyl Group เป็นแค่เหมือนหยักใยครับ คือพอยีนตัวไหนไม่ได้ถูกใช้งานนานๆ จนปิดตัวลงไปแล้ว เจ้าหยักใยนี้ก็จะค่อยๆ มาเกาะพอกพูนขึ้นมาเอง มันเป็นแค่ผลลัพธ์ไม่ใช่สาเหตุ อ๋อ เป็นแค่ผลพวง แต่ทฤษฎีที่ 2 มองต่างไปอย่างสิ้นเชิงครับ เขาเชื่อว่า Methyl Group นี่แหละครับ คือสมอเรือของจริง เป็นตัวการสำคัญที่ทอดลงไปบนยีน แล้วเหนี่ยวรั้งบังคับให้ยีนนั้นปิดการทำงานอย่างแข็งขัน โห เป็นการเปรียบเทียบที่ทำให้เข้าใจความแตกต่างได้ชัดเจนมากเลยค่ะ ระหว่างหยักใยที่เป็นแค่ผลพวง กับสมอเรือที่เป็นตัวควบคุมโดยตรงเลย แล้วงานวิจัยชิ้นนี้เข้ามาช่วยตัดสินข้อถกเถียงที่ยาวนานนี้ได้ยังไงคะ เขาพิสูจน์มันยังไง นี่คือส่วนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของการทดลองนี้ครับ ทีมวิจัยได้สร้างเครื่องมือ Epigenetic Editing ที่สามารถส่งเอนไซม์เข้าไปทำหน้าที่ได้ 2 อย่าง คือ 1. เข้าไปปลดสมอ หรือนำ Methyl Group ออกจากยีนเป้าหมาย หรือ 2. เข้าไปทอดสมอ คือนำ Methyl Group ไปติดบนยีนเป้าหมายครับ แล้วผลเป็นยังไงคะ ตอนที่เขาเข้าไปทดลองปัดหยักใยหรือปลดสมอออก ผลมันชัดเจนมากครับ เมื่อทีมวิจัยใช้เครื่องมือนี้เข้าไปนำเมทิลกรุ๊ปออกจากยีนที่เคยเงียบสนิทอยู่
ปรากฏว่ายีนนั้นกลับมาทำงานส่งเสียงดังอีกครั้งเหมือนปลุกให้ตื่นจากการหลับไหลเลยครับและที่ตอกย้ำเข้าไปอีกคือ เมื่อพวกเขาทดลองในทางกลับกันโดยการนำเมทิลกรุ๊ปกลับไปติดที่เดิมอีกครั้งยีนตัวเดียวกันนั้นก็ปิดการทำงานลงทันทีครับ เหมือนมีคนไปกดสวิตช์ไฟเลย น่าเชื่อมากค่ะ นี่มันคือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันไม่ใช่หยักใยแต่มันคือสมอเรือของจริง มันคือกลไกควบคุมโดยตรงเลยสินะคะ ถูกต้องครับศาสตราจารย์เมอร์ลินครอสลีย์ผู้เขียนหลักของงานวิจัยนี้ สรุปไว้อย่างทรงพลังเลยว่า การทดลองนี้ได้ยุติข้อถกเถียงอันยาวนานลงแล้ว มันพิสูจน์ให้เห็นว่าเมทิลกรุ๊ปไม่ใช่แค่ตัวบ่งชี้ แต่มันคือสาเหตุโดยตรงที่ควบคุมการเปิดปิดของยีน และการค้นพบนี้แหละครับ ที่เปิดประตูบานใหญ่ไปสู่การประยุกต์ใช้ทางการแพทย์ อย่างที่เรากำลังจะคุยกันต่อไป โอเคค่ะ พอเราเข้าใจแล้วว่ากุญแจสำคัญคือการควบคุมสมอเรือ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า การค้นพบนี้มันจะช่วยผู้ป่วยโรคเม็ดเลือดแดงรูปเคียวได้ยังไงบ้าง ช่วยทบทวนให้เราฟังสักนิดได้ไหมคะว่า โรคนี้มันรุนแรงแล้วก็สร้างความทุกข์ทรมานให้ผู้ป่วยยังไง ครับโรคเม็ดเลือดแดงรูปเคียวเป็นโรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากความผิดพลาดของยีนที่สร้างฮีโมโกลบินในผู้ใหญ่ทำให้เซลล์เม็ดเลือดซึ่งปกติควรจะกลมๆยืดหยุ่นกลับมีรูปร่างบิดเบี้ยวแข็งทื่อคล้ายกับเคียวเกี่ยวข้าวปัญหาคือเซลล์รูปเคียวพวกนี้มันไม่ไหลลื่นไปตามกระแสเลือดแต่มันจะไปเกาะเกี่ยวกันเองแล้วก็อุดตันหลอดเลือดเล็กๆทั่วร่างกายทำให้ผู้ป่วยเผชิญกับความเจ็บปวดรุนแรงเฉียบพลันที่เรียกว่า Sickle Cell Crisis อวัยวะสำคัญอย่างปอด ไต หรือสมอง ก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆ จากการขาดออกซิเจน และน่าเศร้าที่มันทำให้อายุไขของผู้ป่วยสั้นลงอย่างมากครับ ฟังแล้วรู้สึกเจ็บปวดแทนเลยค่ะ แล้วแนวทางการรักษาใหม่ด้วยการควบคุมสมอเรือนี้ มันจะเข้ามาช่วยสถานการณ์ที่ดูสิ้นหวังนี้ได้ยังไงคะ จุดที่น่าทึ่งคือ ในร่างกายของพวกเราทุกคนมีความลับซ่อนอยู่ครับ เรามียีนอีกตัวหนึ่งที่สามารถสร้างฮีโมโกลบินที่สมบูรณ์ได้ ยีนตัวนี้เรียกว่ายีนฮีโมโกลบินของทารก หรือ fetal hemoglobin ยีนครับ อ๋อ ยีนของทารก ครับ มันทำงานอย่างแข็งขันตอนที่เรายังอยู่ในท้องแม่ เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอ แต่พอกลไกของธรรมชาติเห็นว่าเราคลอดออกมาแล้ว หายใจได้เองแล้ว มันก็จะสั่งให้ทอดสมอ หรือใช้เมทิลกรุ๊ปเข้าไปปิดการทำงานของยีนตัวนี้ลง เพื่อเปิดทางให้ยีนฮีโมโกลบินของผู้ใหญ่เริ่มทำงานแทน อ๋อ นึกออกแล้วค่ะ ในงานวิจัยศาสตราจารย์ครอสลีย์เปรียบเทียบยีนของทารกนี้ไว้ได้ดีมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่ามันเหมือนกับล้อพยุงของจักรยานเด็ก หรือ training wheels ค่ะ ครับผมที่ช่วยให้เราทรงตัวได้ในตอนแรก แต่พอเราโตขึ้นขี่จักรยาน2 ล้อได้เองแล้ว เราก็ถอดมันออก เพราะไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไป แต่ปัญหาของผู้ป่วยโรคเม็ดเลือดแดงรูปเคียวก็คือ จักรยานของผู้ใหญ่ของเขาดันมีปัญหามาตั้งแต่โรงงานเลยครับ เป็นคำเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ ดังนั้นกลยุทธ์การรักษาใหม่นี้จึงฉลาดมากๆ คือแทนที่เราจะพยายามเข้าไปซ่อมจักรยานของผู้ใหญ่ที่พัง ซึ่งมีความเสี่ยงจากการตัดต่อ DNA แต่เราก็แค่หันกลับไปใช้เทคโนโลยี Epigenetic Editing เข้าไปปลดสมอออกจากยีน Fetal Hemoglobin ของทารก พูดง่ายๆก็คือ เรากำลังจะเอากลับไปติดล้อพยุงให้กับจักรยานคันเดิมอีกครั้ง ถูกต้องเลยครับ ซึ่งล้อพยุงนี้ก็แข็งแรงและทำงานได้ดีพอ ที่จะทำให้ร่างกายกลับมาผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงที่แข็งแรงได้อีกครั้ง ช่วยบรรเทาอาการของโรคได้อย่างมหาศาลครับ เป็นแนวคิดที่พลิกมุมมองแล้วก็สวยงามมากจริงๆค่ะ คือเราไม่ได้พยายามแก้ไขของที่เสีย แต่เราไปปลุกของดีที่แค่หลับอยู่ให้ตื่นขึ้นมาทำงานแทน แต่ก็มีคำถามหนึ่งที่น่าคิดนะคะ คือในเมื่อร่างกายเราตั้งใจปิดยีนตัวนี้ไปแล้วตามธรรมชาติ การที่เราจะไปเปิดมันขึ้นมาใหม่แบบถาวร มันจะปลอดภัยในระยะยาวจริงๆเหรอคะ มันมีผลข้างเคียงที่เรายังไม่รู้หรือเปล่า เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ และโชคดีที่ธรรมชาติได้ให้คำตอบกับเราไว้แล้ว มีกลุ่มคนบางคนบนโลกที่มีภาวะทางพันธุกรรมที่ไม่เป็นอันตราย ที่เรียกว่า HPFH ครับ ย่อมาจาก Hereditary Persistence of Fetal Hemoglobin ซึ่งคนกลุ่มนี้ยีนฮีโมโกลบินของทารกของพวกเขาไม่เคยถูกปิดการทำงานเลย มันยังคงทำงานต่อไปตลอดชีวิตครับ อ๋อโหแล้วพวกเขาก็มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกอย่างเหรอคะ ทุกอย่างครับ
นี่จึงเป็นเหมือนเครื่องยืนยันจากธรรมชาติว่าการเปิดยีนตัวนี้ค้างไว้ในผู้ใหญ่นั้นปลอดภัยไม่ก่อให้เกิดปัญหาตามมามันจึงทำให้แนวทางการรักษานี้มีความหวังและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ชัดเจนเลยค่ะ เหมือนมีกลุ่มตัวอย่างในชีวิตจริงที่พิสูจน์แนวคิดนี้ให้เราเห็นแล้ว แบบนี้ถ้าเทคโนโลยีนี้พร้อมใช้งานจริง ขั้นตอนการรักษาสำหรับผู้ป่วยจะเป็นยังไงคะ ในทางทฤษฎีกระบวนการจะเริ่มจากการเก็บสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดที่ทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดจากไขกระดูกของผู้ป่วยเองออกมาครับซึ่งเป็นกระบวนการที่ทำกันอยู่แล้วในการปลูกถ่ายไขกระดูกจากนั้นก็นำเซลล์ต้นกำเนิดพวกนี้เข้าไปในห้องแลบปฏิบัติการที่ปลอดเชื้อแล้วใช้เครื่องมือ editing ที่เราคุยกันเข้าไปจัดการปลดสมอออกจากยีนฮีโมโกลบินของทารกในเซลล์เหล่านั้นครับเพื่อเปิดสวิตช์การทำงานของมันขึ้นมาใหม่ ค่ะ ครับเมื่อเซลล์ถูกแก้ไขและตรวจสอบจนแน่ใจว่ายีนเป้าหมายได้ถูกเปิดการทำงานขึ้นมาแล้วแพทย์ก็จะนำเซลล์เหล่านั้นกลับคืนสู่ร่างกายของผู้ป่วยผ่านทางหลอดเลือดดำซึ่งเซลล์ที่แข็งแรงเหล่านี้ก็จะเดินทางกลับไปตั้งรกรากในไขกระดูกและเริ่มแบ่งตัวผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงรุ่นใหม่ที่แข็งแรงและทำงานได้ดีออกมาเรื่อยๆอย่างถาวรครับ ฟังดูเหมือนว่ามันอาจจะเป็นการรักษาให้หายขาดได้ครั้งเดียวเลยนะคะ นั่นคือเป้าหมายสูงสุดเลยครับและศาสตราจารย์เคทควินแลนด์หนึ่งในทีมวิจัยก็ย้ำว่าศักยภาพของมันไม่ได้หยุดแค่โรคเดียวครับลองนึกถึงโรคทางพันธุกรรมอีกหลายโรคเลยที่เกิดจากการที่ยีนบางตัวทำงานน้อยเกินไปหรือยีนบางตัวทำงานมากเกินไปเทคโนโลยีนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าไปปรับจูนการทำงานของยีนเหล่านั้นให้กลับมาสมดุลได้ครับ ค่ะ และข้อดีที่สำคัญที่สุดที่ต้องย้ำเสมอคือเรื่องความปลอดภัย เราแค่ไปเพิ่มการแสดงออกของยีนที่มีอยู่แล้วในร่างกาย ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงรหัส DNA เลยแม้แต่ตัวอักษรเดียว ซึ่งมันช่วยลดความเสี่ยงจากผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ได้แบบคนละเรื่องกับการตัดต่อยีนแบบเดิมเลยครับ ฟังดูมีอนาคตที่สดใสมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้โครงการวิจัยนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วคะ เราใกล้จะได้เห็นการทดลองในมนุษย์แล้วหรือยัง ตอนนี้การทดลองทั้งหมดประสบความสำเร็จอย่างสูงในระดับเซลล์ของมนุษย์ในห้องปฏิบัติการครับขั้นตอนถัดไปซึ่งเป็นก้าวที่สำคัญมากก็คือการทดสอบประสิทธิภาพและความปลอดภัยของแนวทางนี้ในสัตว์ทดลองเพื่อดูผลกระทบในระบบของสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนก่อนที่จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเพื่อขออนุมัติเริ่มการทดลองทางคลินิกในมนุษย์ครับ แล้วคาดว่าอีกนานไหมคะ ทีมวิจัยก็คาดหวังว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ครับ น่าตื่นเต้นจริงๆค่ะ ที่ได้เห็นวิทยาศาสตร์ก้าวไปข้างหน้าเพื่อแก้ปัญหาความทุกข์ทรมานของผู้คนได้เร็วขนาดนี้ จริงๆแล้วศาสตราจารย์ครอสลีย์ยังได้ให้มุมมองที่ไปไกลและยิ่งใหญ่กว่าแค่การรักษาโรคอีกนะครับเขามองว่าหัวใจที่แท้จริงของการค้นพบนี้อาจไม่ใช่แค่เพิ่มหรือลดเมทิลกรุ๊ปแต่คือการที่เราได้พิสูจน์แล้วว่า ว่าอะไรคะ ตอนนี้เราสามารถกำหนดเป้าหมายเพื่อส่งโมเลกุลอะไรก็ได้ไปยังยีนตัวไหนก็ได้ในจีโนมอย่างแม่นยำแล้วครับ เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าในอนาคตช่องว่างบนระบบนำส่งนี้ เราไม่จำเป็นต้องส่งแค่เอนไซม์ที่ไปจัดการกับเมทิลกรุ๊ปอย่างเดียว แต่เราอาจจะส่งโมเลกุลหรือโปรตีนชนิดอื่นๆ ที่ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปได้อีกเหรอคะ ถูกต้องครับ นั่นคือภาพอนาคตที่น่าตื่นเต้นที่สุด การควบคุมเมทิลกรุ๊ปเป็นเพียงก้าวแรก ในอนาคตเราอาจจะสามารถส่งโปรตีนที่เข้าไปกระตุ้นการทำงานของยีนให้แรงขึ้น หรือหรี่การทำงานของยีนให้เบาลงได้อย่างละเอียด เหมือนการหมุนปุ่มปรับเสียง ไม่ใช่แค่เปิดกับปิด ใช่ครับ และมันจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในแวดวงการแพทย์เท่านั้น ลองนึกถึงในด้านการเกษตร ที่เราอาจจะสามารถปรับปรุงพันธุ์พืชให้ทนทานต่อความแห้งแล้ง หรือโรคระบาดได้ โดยไม่ต้องใช้เวลาหลายสิบปีในการผสมพันธุ์แบบดั้งเดิม ศาสตราจารย์ครอสลีย์ถึงกับกล่าวว่า นี่อาจเป็นรุ่งอรุณแห่งยุคใหม่ หรือ beginning of a new age อย่างแท้จริงครับ จากการเป็นแค่ผู้อ่านรหัสพันธุกรรม ไปสู่การเป็นบรรณาธิการที่สามารถขีดเส้นใต้ หรือไฮไลท์ข้อความสำคัญในหนังสือแห่งชีวิตได้เลย เป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญจริงๆค่ะ แล้วมันก็พาเรามาสู่คำถามชวนคิดที่น่าสนใจส่งท้ายการสนทนาของเราในวันนี้ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้เจาะลึกถึงความเป็นไปได้ที่น่าทึ่งกันไปแล้ว เราก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ ตลอดการสนทนาที่ผ่านมาเราเน้นไปที่การปลดสมอเพื่อเปิดการทำงานของยีนที่เป็นประโยชน์ เช่นยีนฮีโมโกลบินของทารก แต่ลองคิดในทางกลับกันดูสิครับ ค่ะ ถ้าเราสามารถใช้เทคโนโลยีนี้ในอีกด้านหนึ่งคือการทอดสมอเพื่อเข้าไปปิดการทำงานของยีนตัวอื่นๆที่เราไม่ต้องการได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยเช่นกันมันจะเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆอะไรได้อีกบ้างครับ
เราอาจจะสามารถสั่งปิดยีนที่ทำให้เกิดอาการแพ้บางอย่างได้ชั่วคราว หรือปิดยีนที่เกี่ยวกับกระบวนการชราภาพบางอย่างเพื่อชะลอวัย หรือแม้กระทั่งปิดการทำงานของยีนที่ทำให้เซลล์มะเร็งเติบโตได้ ครับ และการที่เรามีอำนาจในการควบคุมสวิตช์เปิดปิดของชีวิต ในระดับที่ละเอียดอ่อนและปลอดภัยขนาดนี้ มันจะสร้างคำถามเชิงจริยธรรมใหม่ๆ อะไรขึ้นมา ให้สังคมของเราต้องร่วมกันหาคำตอบต่อไปในอนาคตครับ เป็นเรื่องที่น่าคิดตามมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ